สวัสดีครับกองเจนี่คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์และเล่าประสบการณ์รวมทั้งรีวิวการเช่ารถที่ญี่ปุ่นสำหรับทริปที่ผ่านมาก็คือเป็นรถทริปสำหรับภูเขาไฟฟูจิและก็ดอกซากุระซึ่งในการเช่ารถเนี่ยผมเช่าผ่านทางแอปพลิเคชัน trip.com แล้วก็ในเนี้ยก็จะมีให้เราเลือกดูว่าจะมีรถประเภทไหนบ้างผมก็ได้ไปเช่ากับ Time Car Rent ตอนแรกที่เลือกเนี่ยเป็นเลือกของ Mazda 2 5 ประตูแต่พอรับรถจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าได้เป็นตัว Yaris Cross ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะไปรับรถเนี่ยอันดับแรกเลยคือเราต้องทำใบขับขี่สากลก่อนผมก็ทำการรีเควสผ่านทางแอปเป๋าตังค์เข้าไปในแอปเป๋าตังค์แล้วจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกทำใบขับขี่สากลเราไปกดติ๊กเลือกแล้วก็ดูว่าถ้าเราจะขับรถในญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องไปติ๊กที่เป็นประเภทไหนนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการในแอปพลิเคชันได้เลยถ่ายรูปกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วภายใน1 อาทิตย์ก็จะได้ใบขับขี่สากลมาไปถึงที่เช่ารถเนาะTime Car Rentก็ยื่นเอกสารการจองรถก็คือข้อมูลใน trip.com นั่นแหละแล้วก็ใบขับขี่สากลเราก็ได้รถมา Yaris Cross ซึ่งเป็นเวอร์ชัน PHEV เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยน่าจะเป็นเวอร์ชันประเทศญี่ปุ่นคิดว่าอาจจะทำการเข้ามาในประเทศไทยเป็น Minor Change หรือว่ารุ่นใหม่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเนาะแต่พอเห็นแล้วเนี่ยก็อยากแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนต้องบอกว่าดีไซน์ของตัวเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็คือเป็นชุดกระจังหน้าชุดไฟมันดูว่าเป็นสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้นผมว่าสวยกว่าโฉมที่ขายในประเทศไทยอีกพอมาดูด้านข้างเนี่ยด้วยเส้นสายของมันที่ล้อกับด้านหน้าเนี่ยมันดูแบบดูสวยงามก็พอมาดูที่ไฟท้ายของเวอร์ชันนี้จะเป็นไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายตรงๆไฟเบรกไฟเลี้ยวจะเป็นแนวตรงๆเลยให้อารมณ์เหมือนกับว่ารถที่เป็นแบบ Porsche Cayenne เลยเนาะซึ่งมันดูสวยดีและพอเข้ามาดูด้านในเนี่ยเนื่องจากรถรุ่นใหม่เนี่ยมันมีแบบอะไรมัลติฟังก์ชันดอยดิสเพย์นะครับก็คือว่าในการใช้งานก็ดีเลยนะแล้วที่ผมชอบก็คือที่เก็บของด้านหลังมันสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้2 ใบแบบเต็มแบบไม่มีปัญหาเลยแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใส่อย่างอื่นได้อีกพอสมควรเลยนะถือว่าทำมาได้ดีในเรื่องของเบาะเรื่องของคนขับเนาะก็ถือว่าโอเคนะส่วนข้างหลังผมไม่ได้ลองนั่งเพราะว่าในทริปเนี้ยผมมีใบขับขี่สากลคนเดียวก็เลยเป็นคนขับซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งทริปนี้เนี่ยเราเดินทางทั้งหมด400 กว่ากิโลก็ทำให้รู้ว่าฟีลลิ่งในการขับรถเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูเรื่องรายละเอียดภายในกันก่อนภายในแล้วก็ฟังก์ชันของเจ้าตัว Yaris Cross PHEV เวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับพวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันจะมีควบคุมเสียงแล้วก็เมนูตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องแบบคูดคอนโทรลเป็นระบบที่เลนคีปคูดคอนโทรลตรงนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นปรับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังตัวเกียร์ก็คือจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะมีเกียร์ดีแล้วก็เกียร์บีสำหรับที่ใช้ในการลงเขาเนาะมีออโต้เบรกโฮมีKP Parking แล้วก็โหมดก็จะมี Normal Power นะครับมีการลื่นถลายแล้วก็มี EV โหมดด้วยส่วนตรงนี้นะครับก็หน้าจอก็เป็น Apple CarPlay เนาะมีช่องที่เป็นเสียบตัวนี้ก็คือลิงก์กับโทรศัพท์ Apple CarPlay มีเสียบสาย HDMI ระบบแอร์ก็เป็นออโต้นะครับระบบปรับความสว่างหน้าจอระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและพวงมาลัยก็จะดึงกลับให้ระบบเตือนก่อนการชนระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าซ้ายและขวาระบบช่วยสำหรับการจอดระบบช่วยเตือนขณะจอดแล้วก็มีการเบรกอัตโนมัติระบบช่วยเตือนป้ายจราจรหลักๆคือป้ายที่กำจัดความเร็วซึ่งระบบนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับกล้องที่ติดอยู่หน้ารถแล้วจะมีระบบอื่นก็คือในกรณีที่เราจอดติดไฟแดงแล้วเมื่อไฟเขียวระบบนี้จะทำงานร่วมกันมันจะมีเตือนตืดที่หน้าจอเพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องออกตัวแล้วและการตั้งค่ารถต่างๆสำหรับฟีลลิ่งในการขับขี่นะครับผมเช่ารถเนี่ยทั้งหมด2 วัน 1 คืนนะครับระยะเวลาที่ใช้ก็ประมาณ400 กิโลก็ได้ความรู้สึกที่แบบโอเคแบบคือพอจะรู้ว่ารถตัวนี้เป็นยังไงบ้างผมจะเริ่มต้นที่ handling เรื่องของพวงมาลัยก่อนแล้วกัน feeling ในการบังคับพวงมาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคมันอาจจะไม่ได้คมหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความเร็วต่ำเนี่ยผมว่ามันไม่ได้หนักเกินไปน้ำหนักกำลังดีส่วนความเร็วสูงเนี่ยก็ตอบไม่ได้ 100% เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยบังคับว่าเราห้ามเกินขนาดเป็นมอเตอร์เวย์นะก็ห้ามเกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมวิ่งประมาณเนี่ย100 หรือ 90ประมาณนี้ก็
การบังคับเลี้ยวหรือว่าความนิ่งในช่วงย่านความเร็วที่ใช้งานในเมืองเนี่ยก็50แล้วก็ไกลๆนอกเมืองประมาณ100เนี่ยก็รู้สึกว่าพวงมาลัยโอเคนะครับแล้วอย่างที่บอกในทริปเนี่ยมันจะมีการขับแบบขึ้นเขามีโค้งด้วยผมว่ามันตอบสนองได้ถือว่าโอเคเลยนะเรื่องบิลดิ้งของพวงมาลัยในเรื่องของช่วงล่างต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยเซตมาได้แบบกำลังพอดีเป็นเฟิร์มกำลังดีไม่ได้นุ่มไปไม่ได้แข็งไปในเรื่องของรอยต่อถนนหรือว่าจะเป็นคอสะพานขึ้นลงอันเนี้ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับด้วยความเร็วในย่านนี้เนาะย่านที่ผมใช้งาน50-100เป็นความเร็วจำกัดของประเทศญี่ปุ่นและด้วยถนนของเขาเนี่ยค่อนข้างเรียบมันก็เลยทำให้ว่าอย่างช่วงล่างเนี้ยโอเคนะครับทางตรงๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรรอยต่อเก็บถนนได้ดีพอพูดถึงเรื่องของการขึ้นเขาหรือว่าคดเคี้ยวโค้งกันบ้างถ้าเราขึ้นเขาช่วงล่างถือว่าเกาะได้ดีระดับหนึ่งแต่ถ้าไปเจอการเล่นโค้งบนเขาที่โค้งซ้ายโค้งขวาหรือมากเนี่ยมันจะมีอาการที่แบบออกท้ายนิดๆเหมือนให้เรารู้สึกว่าท้ายเหมือนสะบัดหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นรถขับ2ด้วยนะครับแล้วด้วยมันเป็นคอร์สโอเวอร์มันยกสูงขึ้นมานิดนึงมันก็เลยมีอารมณ์ที่เราแบบท้ายออกนิดนึงแต่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะแก้ด้วยการเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนโชคเนี่ยคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นทำให้อาจจะขับสนุกมากขึ้นสำหรับช่วงล่างใช้งานในเมืองขับตรงๆหรือว่าถ้าเราจะขึ้นเขาก็ทำได้แต่เราจะเล่นโค้งหนักๆไม่ได้มันรถยังมีอาการอยู่นะครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มันเป็นไฮบริดตัวนี้มันจะมีโหมดที่เป็นโหมด EV ถ้าเรากดใช้งาน EV เนี่ยมันจะขึ้นบอกว่าวิ่งได้เท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ได้ลองใช้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีจุดชาร์จแค่ลองที่นี่หน่อยลองกดเป็นโหมด EV ปุ๊บแล้วก็ลองขับมันก็จะขึ้นโหมด EV ให้แล้วก็มันก็จะตัดการทำงานพอเราขับช่วงนึงก็ตัดการทำงานจาก EV โหมดไปเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่ได้ถูกชาร์จเต็มนะครับแต่ว่าหลักๆที่ใช้ก็คือจะเป็นโหมดที่เป็น PHEV ก็จะมีโหมดให้เลือกจะเป็นโหมด normal โหมด sport อะไรพวกนี้ครับผมก็จะใช้โหมดเป็น normal เป็นหลักต้องบอกว่าโหมด normal ที่ใช้ในการขับทั้งหมดทั้งทริปเนี่ย400 กว่าโลเนี่ยทั้งในการขึ้นเขาด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าขับตรงๆยาวๆมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วเพราะเครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีแล้วในเวลาที่ขึ้นเขาเนี่ยซึ่งขึ้นเขามันเป็นขึ้นเดินเขาไม่ได้ขึ้นเขาแบบชันๆลุยๆผมว่าผมใช้โหมด normal เนี่ยเครื่องยนต์ก็ตอบสนองแบบได้โอเคนะคือมันไม่ได้อืดอย่างบางคันถ้าเป็นโหมดแบบที่เป็น eco ผมโทษทีมใช้เป็นโหมด eco ถ้าโหมด eco แล้วอาจจะนืดๆหน่อยต้องเปลี่ยนเป็น normal หรือโหมด sport แต่ผมใช้ eco ในการขึ้นเขาผมว่ามันก็โอเคมันสามารถขึ้นไต่ความเร็วไปได้อาจจะไม่ปุ๊บป๊าดแต่มันก็ขึ้นได้โดยที่ไม่ได้เป็นภาระอย่างเช่นแบบไม่ได้ทำให้รถข้างหลังแบบหงุดหงิดเพราะว่าช้าเกินไปถือว่าทำได้โอเคนะด้วยเครื่องยนต์ของมันเองโดยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันผมว่าประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าทั้งทริปเนี่ย400 กว่าโลน้ำมันลงแบบไม่ถึงครึ่งถังแต่ว่ามันจะได้ทำได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อไปว่าอัตราการกินน้ำมันทั้งทริปเป็นยังไงบ้างครับเราเดินทางทั้งหมดนะครับ434 กิโลเมตรสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ 25.2 กิโลลิตรสรุปนะจาก2 วัน 1 คืนกับ400 กว่าโลเนี่ยตอนเนี้ยผมเริ่มแบบเริ่มเปิดใจกับรถที่เป็นพวกไฮบริด PHEV มากขึ้นเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังของเครื่องยนต์โอเควิ่งยาวๆไม่มีปัญหาอะไรประหยัดน้ำมันด้วยขึ้นเขาโหมดที่เป็นอีโคก็ทำได้ดีไม่ได้อืดไม่ได้อะไรมากแถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากก็เป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วก็รีวิวเล็กๆของการเช่ารถขับกับเจ้า Yaris Cross PHEV เวอร์ชันญี่ปุ่นประมาณนี้ครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้แล้วนี่ครับสวัสดีครับ